สวัสดีครับใครๆก็เข้าครัวนะครับวันนี้นะมีเมนูกับข้าวมาฝากปกติเรากินไข่ลูกเขยที่ทำจากไข่ไก่ใช่ไหมครับแต่วันนี้น่าจะทำไข่ลูกเขยจากไข่นกกระทานะครับก็จะเป็นเมนูที่มีชื่อว่าไข่นกกระทาลูกเขยครับเดี๋ยวเราตามไปดูส่วนผสมกันเลยครับส่วนผสมของเมนูไข่นกกระทาลูกเขยนะครับก็จะมีไข่นกกระทาต้มสุกแล้วนะครับน้ำมะขามเปียกน้ำเปล่าครับน้ำตาลปี๊บน้ำปลาแล้วก็หอมเจียวนะครับส่วนผสมก็ครบแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยครับเดี๋ยวเรามาทอดไข่นกกระทากันก่อนนะครับที่ต้มสุกแล้วนะครับก็จะใช้ไฟร้อนนิดนึงนะครับทอดให้มันข้างนอกมันเหลืองๆนะครับคล้ายๆไข่ลูกเขยที่เราเห็นกันปกติเนาะครับเดี๋ยวนะขอตัวทอดก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปทำซอสกันครับครับนี่ก็เป็นหน้าตาไข่นกกระทาที่น่าทอดเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำตัวซอสไข่ลูกเขยกันครับน้าก็จะใส่น้ำลงไปก่อนครับน้าตั้งกระทะไฟแบบอ่อนๆนะครับตามด้วยน้ำมะขามเปียกครับแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บครับใส่ลงไปเลยใครชอบหวานก็ใส่เยอะครับน้ำปลาครับแล้วก็คนนะครับให้น้ำตาลละลายครับแล้วเดี๋ยวเราจะเคี่ยวให้มันเหนียวนิดนึงครับซอสของเราก็ได้นะครับมันก็จะเหนียวขึ้นนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันเลยครับครับก็เสร็จแล้วนะครับไข่นกกระทาลูกเขยนะครับสำหรับใครที่อยากทำตามนะครับสามารถเข้าไปดูอัตราส่วนได้ที่เว็บไซต์ของเราครับ foodtravel.tv นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ